วัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยครับช่องพานพึ่งหลวงยานนาวานะครับผมวันนี้ก็มาตีพึ่งอยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับผมอำเภอสามโคกนะฮะได้รับงานมาจากพี่พานมังกรนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับส่งให้หลายงานเลยนะครับพี่พานมังกรนะฮะนี่ผมก็ขับรถมาจากลาดกระบังนะฮะลาดกระบังจนมาถึงปทุมธานีก็ไปกลับก็อยู่ร่วมๆประมาณ140กว่าโลนะฮะก็ไม่เป็นไรครับผมก็เป็นคนที่ชอบใจรักครับผมเดี๋ยวเราไปดูพึ่งกันนะฮะอยู่ต้นมะขามโคกนะฮะต้นนี้นะฮะพอดีเขาต้องจัดงานนิทรรศการนะครับผมแล้วเขาจัดไม่ได้นะฮะต้องเอาพึ่งออกนะครับผมดูแล้วพึ่งแก่นะครับผมถอดร่างเลยนะฮะโอเคครับดูพึ่งครับเนี่ยครับผมกำลังถางป่าถางอะไรนะฮะอันนี้เป็นป่าใหญ่เลยนะครับผมป่ายาวไปนู่นเลยนะฮะเนี่ยอันนี้พึ่งฮะขอบคุณพี่พานมังกรมากๆครับโอ้หลายงานนะฮะพี่ส่งมาให้นะฮะช่องปูสนชาแนลนะครับผม PH อะไร PHU ป่ะ SON นะครับผมภาษาอังกฤษนะฮะลองพิมพ์เข้าไปดูนะฮะหลายพานทุกท่านอาจจะรู้จักกันดีนะฮะนี่นะครับผมพึ่งฮะแก่นะครับผมขอให้มีน้ำนะฮะโอเคครับความสูงก็อยู่ที่ประมาณ10 กว่าเมตรนะฮะสำหรับผมใช้ทอยขึ้นนะฮะผมขึ้นต้นไม้ไม่เก่งนะครับผมไปดูกันอีกมุมครับนี่ครับผมกล้องช่วงนี้มันสั่นนะตั้งแต่ตกบ่อยนะฮะนู่นนะขอให้มีน้ำขอให้ลามคอนะฮะตัวเริ่มออกเยอะนะฮะเยอะกว่ารังเลยนะฮะเหมือนเขาจะหลบลมหนาวนะเหมือนจะไปทำรังใหม่นะฮะโอเคครับผมตอกทอยขึ้นครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดเป็นกำลังใจให้กับช่องพันพึ่งหลวงยานนาวานะครับผมก็แต่ละคลิปเนี่ยมีพึ่งแก่บ้างพึ่งอ่อนบ้างนะครับก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับผมโอเคครับนี่ครับผมมาคนเดียวนะครับผมวันนี้ฮะน้องวิทย์ติดภารกิจนะฮะภารกิจเป็นพ่อบ้านให้คุณภรรยานะครับผมเนี่ยผมมาทำครบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากครับโอเคครับขออนุญาตตอกทอยครับสวัสดีคนครับผมเห็นไหมครับพี่เพื่อนกล้องอาจจะสั่นๆเลยนะฮะผมถ่ายได้มุมนี้นะมาคนเดียวนะฮะขออนุญาตเช็คกล้องก่อนนะฮะขอตอกทอยอีก2 ลูกนะฮะเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมได้มุมนี้จริงนะฮะใหญ่นะฮะลุ้นกันนะครับผมว่าเป็นไงนะฮะแต่เพิ่งแก่นะฮะสั่นเลยนะครับพี่เพื่อนกล้องจะเห่าทำไมเดี๋ยวตีพึ่งเดี๋ยวก็ร้องเอ็งๆอีกขอขึ้นทอยสัก2-3 ตัวนะฮะน่าจะไม่ได้ใช้ทอยแล้วเยอะจุดครบครับตัวหยอดด้วยความมั่นใจพึ่งกระดุ้งแล้วนะครับผมดูกล้องดูได้บอกไหมลูกฟังเยอะนะครับ
ฟันท่วมทุ่งเลยแก่นะครับโอ้ยน้ำเป็นไงบ้างเนาะขอให้มีน้ำเด้อพอหมดเลยครับผมพอได้น้ำอยู่ครับมาเร็วกว่านี้เราวนแหลมเลยน้ำ10 กว่าโลขึ้นแต่ยังแก่แต่ยังพอมีน้ำอยู่นะฮะดึกครับไม่ได้เนี่ยยอดตัดครับน้ำหยอดล่างพอมีน้ำนะครับกินเหล็กในมาแล้วโอ้หนักอยู่นะหนักแล้วเนี่ยผมน้ำมีฮะตัวลงเยอะหน่อยนะตัดรังทิ้งเลยนะฮะเดี๋ยวลงไปเลือกข้างล่างก็ได้ฮะ
ครับข้างล่างมีน้ำหน่อยดุนะครับแต่ว่าเพิ่งหน้าหนาวไม่ดุมีน้ำหน่อยนะโอ้โหน้ำแน่นเลยขอคอยครับขึ้นลงต้นไม้ต้องระวังนะครับผมอย่าประมาทนะฮะไหนที่มันเกินกำลังเราก็ใช้ตัวช่วยนะฮะเวลาเจอพึ่งดุขึ้นมาหรือเรามองไม่เห็นรังแตนเนี่ยนะฮะอันตรายนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวสรุปผลงานด้านล่างนะครับนี่ครับผมสรุปผลงานนะครับผมก็พอได้นะครับผมยังไงก็ต้องออกนะฮะตัวอ่อนครับหัวน้ำครับหัวน้ำหนักอยู่นะฮะนี่ก็น้ำนะฮะพอได้นะครับผมเสียเดียวครับฝ่อไปเยอะเลยครับถ้าไม่ฝ่อเนี่ยโอ้โหน่าจะลงจากต้นไม่ไหวครับผมตัวเขายังบินอยู่นะฮะเนี่ยลังฮะโอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกับช่องพันธุ์พึ่งหลวงยานนาวานะครับผมมาคนเดียวนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับช่ำ